สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้กับทีมงานถุงขาดฟิชชิ่งนะครับก็เป็นวันหยุดครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับเราก็นัดเจอกันเหมือนเดิมครับกับน้องๆนะครับน้องๆขึ้นใหม่ครับเด็กๆเลยครับผมกำลังชักว่าวเป็นพอดีครับ รุ่นนี้ก็กำลังสนุกกับการเล่นว่าวเลยครับรุ่นนี้วันนี้ก็ออกหมายกันนะครับผมออกหมายนะครับวันหยุดเราก็นัดกันออกหมายวันนี้ใครใช้อะไรบ้างครับผมขอดูเหยื่อหน่อยครับฟุกจางหนูซิงนะครับ วันนี้เราใช้ฟุกจางหนูซิงแล้วก็กระดี่ถุงขาดนะครับตีนะครับกติกาของเราวันนี้นะครับมีอยู่ว่าถ้าใครนะครับไม่ได้ปลาเดี๋ยวมีโชว์เต้นโคโยตี้นะครับหลังคลิปนะครับผมโดดน้ำไม่เอาครับเดี๋ยวเป็นหวัดครับเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ได้เดี๋ยวเป็นไข้ครับไม่ได้ไปครับพรุ่งนี้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ยังไม่ให้โดดอยู่ดีครับเราต้องเต้นโคโยตี้โชว์นะครับใครไม่ได้ปลาวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับต้องติดตามครับผมใครไม่ได้ปลาวันนี้เต้นโคโยตี้โชว์ครับเดี๋ยวดูทีมงานก่อนครับคนแรกน้องอะไรครับปอนครับน้องปอนสวัสดีครับน้องปอนต่อไปครับน้องนายต่อไปครับน้องพิมพ์น้องกั๊กน้องดีมครับผมครับผมวันนี้เรามากัน6 คนใช่ไหมครับวันนี้ทีมงานเรามา6 คนนะครับผม6 คนนะครับถ้าพี่ไม่ได้เหมือนเดิมครับทำเหมือนกันเดี้ยเลยครับผมเรามีพนันกันนะครับวันนี้ใครไม่ได้ปลาเต้นโคโยตี้ครับมันจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะอากาศร้อนมาวากครับอากาศร้อนมากครับออกมาสายนิดนึงครับผมออกมาสายกันนิดนึงมันร้อนแดดร้อนมากครับไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับหลังคลิปครับมีให้ดูแน่นอนใครไม่ได้ปลาเต้นโคโยตี้โชว์ครับเดี๋ยวขอตัวไปหาปลาก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครับติดตามด้วยนะครับผมครับวันนี้ผมเป็นมือกล้องนะครับพอดีมีน้องได้ปลา2 คนครับกำลังเดินมาครับเดี๋ยวให้ดูครับรู้สึกว่าปลามันจะตัวใหญ่เกินไปนะฟุกจางกินฟุกจางใช่ไหมครับอันนี้ก็กินฟุกจางสีดำอันนี้อะไรเนี่ยฟุกจางสีเขียวโอ้ทำไมมันตัวใหญ่จังดูตัวปลาครับทำไมมันตัวอย่างนี้วันนี้รอดแล้วใช่ไหมครับรอดแล้วไม่ได้เต้นโคโยตี้แล้วใช่ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อนนะน้องอะไรนะน้องพิมพ์กับน้องกั๊กนะครับวันนี้น้องพิมพ์กับน้องกั๊กมีแต้มแล้วนะครับสงสัยจะไม่ได้เต้นโคโยตี้แล้วครับเหลือกี่คนเหลือ3นะครับเหลือคนนี้ครับหนูซิงยังไม่กินครับต้องเต้นโคโยตี้ครับคนนี้ครับเดี๋ยวดูกันยาวๆครับเดี๋ยวดูกันยาวๆเดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องเขาก่อนนะครับเดี๋ยวปลามันตัวเล็กมันต้องรีบปล่อยเดี๋ยวมันตายก่อนครับขอพี่ไม่ได้กล่องวันนี้ผมเป็นมุมกล้องครับต่อให้น้องเขาก่อนเดี๋ยวอีก30 นาทีสุดท้ายผมจะเร่งมือครับเพราะวันนี้ผมต้องทำให้ได้2 แต้มถ้าผมทำไม่ได้2 แต้มผมจะโดนเยอะกว่าเพื่อนครับแล้วก็ผมก็มีเวลาแค่30 นาทีนะครับน้องก็ให้ผมแค่30 นาทีให้ผมได้2 ตัวก่อนกลับบ้านไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหมเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้น้องเขาก่อนนะครับเอาถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อนนะ
อุ้ยหลุดจนได้โอ้ยหลุดมาหนูสิงนะครับหนูสิงสีแดงเดี๋ยวนะครับครับผมเต็มปากเลยครับนึกว่าหลุดไปแล้วโอ้โหกัดหนูสิงสีแดงนะครับผมช่อนนาครับเต็มปากเลยครับสีแดงครับผมไซส์เค็มไซส์เล็กครับไซส์เล็กมากตัวเล็กครับตัวเล็กครับผมปลาช่อนนานะครับผมกัดหนูสิงนะครับหนูสิงสีแดงเมื่อกี้มันกัดไปรอบนึงครับแต่ผมวัดมืดไปครับมันมองไม่เห็นลมมากเลยครับลมแรงมากครับวันนี้ก็เลยมาลองไหมนากันครับเป็นวันหยุดออกมากับน้องๆทีมงานครับเต็มปากเลยครับมีตัวเป็นโดนครับไม่หลุดแน่นอนครับฝากผลงานด้วยนะครับผมวันนี้ผมเอาหนูสิงนะครับรุ่นหนูสิงสีแดงมาตีครับเนี่ยครับเห็นไหมครับให้ดูเต็มๆนะครับหนูสิงสีแดงปกติปลาช่อนนามันก็ตัวไม่ใหญ่ครับมันจะตัวประมาณนี้แหละครับผมตัวเล็กๆประมาณนี้แหละไม่ใหญ่ครับฝากผลงานด้วยนะครับผมยังไงฝากติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อนนะครับอีกแล้วเย้ตัวที่สองนะครับปลาค่อนไซนาเหมือนเดิมครับตัวที่สองครับผมกินตัวเดิมเลยครับหนูสิงสีแดงครับผมเล็กน่ารักกระทัดรัดมากครับมันจะตัวไม่ใหญ่ครับผมเพราะมันเป็นหมายนาจริงๆเลยครับเนี่ยเห็นข้าวครับตัวที่สองครับผมตัวที่สองมีตัวเป็นโดนครับเนี่ยตีไปไม่กี่ไม้ครับน่าจะประมาณ 3-4 ไม้ครับเมื่อกี้กัดเลยครับผมเพิ่งย้ายมาจากตรงนั้นครับเนี่ยหมายเดิมเลยครับเนี่ยก่อนหน้านี้ผมตีอยู่ฝั่งนั้นครับเนี่ยข้างหน้าต้นมะขามเนี่ยผมเดินมาแล้วก็มาตีตรงนี้อีกครับกัดเลยครับสีแดงมันเดิมครับหนูสิงตัวสีแดงนะครับผมฝากด้วยนะครับเต็มปากเลยครับผมเล็กใหญ่โดนหมดครับขอให้มีตัวครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมตัวที่สองครับผมไงก็วันนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยปลาเมื่อกี้ปล่อยไปแล้วตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะปล่อยเหมือนเดิมครับเพราะมันตัวเล็กครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเข้าไปทำเหยื่อแป๊บหนึ่งเหยื่อต้องส่งร้านครับพอดี
ดีเหยื่อที่ทำร้ายมันไม่พอ2 ล้านเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปทำเหยื่อ2 ล้านก่อนนะครับผมวันนี้ลมแรงมากนะครับให้ดูลมก่อนครับลมสุดยอดเลยครับผมแต่ไม่เป็นอุปสรรคนะครับจะตียากนิดนึงเพราะว่ามันจะไม่ค่อยไปตรงหมายที่เราเล็งไว้นะครับผมอีกอย่างถ้าลมๆอย่างนี้ก็ปลามันก็จะกินยากนิดนึงครับแต่ถ้ามันมีตัวยังไงมันก็โดนเนี่ยผมเพิ่งวางไปไม่กี่ไม้โดนเลยครับเดี๋ยวผมปล่อยปลาก่อนนะครับถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปแล้วจะปล่อยปลาแล้วครับเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับทำไป5 ตัวครับปล่อยหมดไปแล้วครับมีอยู่2 คนนะครับไม่ได้ปลาวันนี้อย่างที่บอกนะครับต้นคลิปครับใครไม่ได้ปลาเต้นโคโยตี้ให้ดูครับวันนี้มี2 คนครับจะเต้นโคโยตี้นะครับมาดูกันเลยครับมาเอาจัดไปสวยงามมากครับสวยงามโอเคเดี๋ยวยังเหลืออีกคนนึงยังไม่เต้นครับยังไม่เต้นเสื้อแดงมาเสื้อแดงเข้ามาไม่ฝูเต็มรัวเสื้อแดงโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้กลับบ้านแล้วครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see